ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับจากกรณีที่ผ่านมานั้นกลุ่มประเทศสมาชิกของกลุ่มบริกนั้นเนี่ยนะครับได้มีการซื้อทองคำมหาศาลนะครับเพื่อที่จะเข้ามาสะสมเอาไว้เนี่ยเป็นในคลังสำรองนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยวอชเชอร์กูรูก็ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่บริกกำลังทำนั้นเนี่ยเพื่อที่พวกเขาจะใช้ทองคำนั้นค้ำยันสกุลเงินใหม่ที่พวกเขากำลังจะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อท้าทายกับดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่ทางด้านเจมส์ฮิกแมนเนี่ยครับก็ได้เขียนข้อมูลบอกว่าอีกไม่นานทองคำก็จะเข้ามาแทนที่ดอลลาร์สหรัฐเขาบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสมาชิกของกลุ่มบริกที่พบว่ามีการถือครองดอลลาร์ในทุนสำรองเป็นความเสี่ยงสูงความเสี่ยงนี้มาจากการที่ตัวเลขหนี้ของสหรัฐพุ่งผ่าน GDP ของประเทศไปแล้วเนี่ยครับในปี 2024 ยอดหนี้รัฐบาลกลางสหรัฐหรือว่าความลำบากใจในระดับชาติตัวเลขหนี้ระดับ35ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นสูงกว่าเศรษฐกิจของอเมริกาทั้งมวลเนี่ยครับค่อนข้างมากและมันเลวร้ายลงในทุกๆปีทางด้านเจมส์ฮิกแมนยังบอกนะครับว่าตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเทขายกองทุนรวม ETF ทองคำแต่ทางธนาคารกลางของชาติต่างๆในบริกกำลังสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหากเศรษฐกิจสหรัฐตกต่ำลงการถือครองทองคำในทุนสำรองสามารถช่วยเศรษฐกิจของพวกเขารับมือกับผลกระทบได้ดีกว่าและพวกเขาไม่ได้พึ่งพาดอลลาร์เพียงอย่างเดียวนักวิเคราะห์รายนี้เปิดเผยนะครับพบเห็นสัญญาณเตือนสำคัญปรากฏขึ้นมาว่าทองคำมีโอกาสแทนที่ดอลลาร์หลังผู้คนในสหรัฐอเมริกาเริ่มเทขาย ETF แต่กลุ่มประเทศบริกนั้นกลับซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งบรรดาธนาคารกลางกำลังซื้อและเทขายของนักลงทุนรายย่อยบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าผู้คนนั้นไม่ได้ใส่ใจในสัญญาณเตือนเหล่านี้บรรดานักลงทุนของอเมริกานั้นเนี่ยเทขาย ETF ในช่วง4เดือนแรกของปีนี้กว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในนั้นรวม 2,000 ล้านดอลลาร์ที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนเพียงเดือนเดียวและเวลานี้พวกเขาถือครองทอง ETF ในระดับต่ำสุดในรอบ4ปีนี่คือสิ่งที่นักลงทุนและก็บรรดานักวิเคราะห์นั้นคาดการณ์นะครับว่าบริกนั้นกำลังเตรียมการในการเททิ้งดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เข้ามาถือครองทองคำเนี่ยครับเป็นหลักนะครับมาดูข่าวนี้กันนะคะบริษัททั้ง2แห่งที่เป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเขารวมกันค่ะโดยร่วมกันจัดตั้งกิจการร่วมค้าเกิดขึ้นนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเพื่อต้องการตลาดของโลกด้วยทั้งด้านยานยนต์อุตสาหกรรมผู้บริโภคอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมเคลื่อนที่นะคะโดยสิงคโปร์เองบริษัท Vanguard International Semiconductor Corporation หรือว่า VIA ของไต้หวันและบริษัท NXP Semiconductor ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ทั้ง2แห่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่อันดับต้นของโลกค่ะแถลงการร่วมกันจัดตั้งกิจการร่วมค้าเพื่อก่อสร้างโรงงานผลิตแผ่นเวเฟอร์เซมิคอนดักเตอร์ขนาด300มิลลิเมตรในสิงคโปร์ค่ะความร่วมมือนี้จะใช้งบประมาณ 7,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าเป็นเงินไทยก็คือ 286,923 ล้านบาทนะคะและการก่อสร้างเริ่มต้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้แหละค่ะโดย Vanguard ซึ่งมีบริษัท TSMC ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดของโลกจากไต้หวันถือหุ้นมากกว่าครึ่งจะลงทุนมากกว่าในขณะที่เชิงพาณิชย์นะคะน่าจะเริ่มได้ในปี 2570 นะคะเรื่องของความต้องการทางตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นด้านยานยนต์อุตสาหกรรมผู้บริโภคอุปกรณ์การสื่อสารโทรคมนาคมเคลื่อนที่ตลอดจนการใช้มาตรการไปกดดันการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเพื่อไปสกัดกั้นความพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยของอีกฝ่ายด้วยค่ะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับไปดูความเคลื่อนไหวในอิสราเอลกันหน่อยแล้วกันล่าสุดนั้นเบนนิแกรนท์นะครับรัฐมนตรีว่าการเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีด้านสงครามของอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นนักการเมืองสายกลางของพรรคเอกภาพแห่งชาติแถลงข่าวนะครับว่าเขาลาออกจากการเป็นรัฐบาลนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาพบเห็นว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นไม่ได้มีความจริงใจนะครับในการที่จะจัดการในการเอาชนะกลุ่มฮามาสนะครับเป็นความล้มเหลวดังนั้นก็เรียกร้องให้ทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนั้นจัดการเลือกตั้งใหม่นะครับแต่ว่าในส่วนของเนทันยาฮูนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะละทิ้งปฏิบัติการแต่เป็นเวลาที่จะรวมพลังซึ่งตนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับพรรคไซออนนิสต์ที่เต็มใจเพื่อชัยชนะเหนือศัตรูของอิสราเอลนะครับสำหรับในส่วนของเบนนิแกรนท์นั้นเนี่ยครับก็แม้ว่าจะลาออกนั้นก็จะไม่ทำให้รัฐบาลผสมของเนทันยาฮูนั้นเนี่ยครับเรียกว่าต้องเสียเสียงข้างมากในสภานะครับเนื่องจากว่าพรรคของเขานั้นเป็นพรรคกลางมีที่นั่งเพียงแค่6ที่นั่งในสภาโดยรัฐบาลนั้นยังมีที่นั่งอีก64ที่นั่งจากทั้งหมด120ที่นั่งดังนั้นความเคลื่อนไหวของเบนนิแกรนท์นั้นเนี่ยครับเป็นแค่เรียกว่าเป็นการแสดงออกทางการเมืองเท่านั้นนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลของเนทันยาฮูได้ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรผู้นำของโคลัมเบียเองนั้นเนี่ยครับก็มีการประกาศ
สั่งระงับการส่งออกถ่านหินไปยังอิสราเอลนะครับจนกว่าอีกฝ่ายนั้นจะยุติฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ